ทดสอบแรงกันก่อนส่งวันนี้วันที่ 26 มิถุนายน 2567 พี่พิทักษ์ที่ปทุมธานีก็สั่งซื้อแบงกันซิก365นะครับเป็นงานของอาร์ซ่าเนาะสั่งร้านก็ส่งครับร้านบีบีการอุบลต้องยิงทดสอบก่อนส่งอยู่แล้วนะครับจัดไป2 นัดเรียบร้อยนัดสุดท้ายสไลด์ค้างปืนทำงานปกติสนใจก็ทักมาได้ครับที่ร้านก็ทำอยู่2ราคา8,290 บาทแถม25นัดกับ 8,590 บาทแถม50นัดผู้ซื้อจะต้องมีอายุ20ปีขึ้นไปและต้องใช้บัตรประชาชนซื้อกับทางร้านนะครับตามคำสั่งของกรมการปกครองครับผม